สวัสดีค่ะอุไรฟาร์มหนูนะคะบ้านโชคชัยสามัคคีค่ะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้จะมารีวิวทำอาหารหนูค่ะ ใช้ในฟาร์มนะคะใครอยากมาแบ่งเอาไปใช้ที่ฟาร์มของตัวเองก็เชิญนะคะโลละ20 บาทค่ะถ้ามารับของเองโลละ25ถ้าให้เราไปส่งค่ะอาหารหนูครบสูตรนะคะใช้ได้ตั้งแต่ลูกถึงแม่เลยค่ะไม่ต้องไปเปลี่ยนถุงนั้นถุงนี้ให้มันเหนื่อยค่ะยุ่งยากใช้เบอร์เดียวจบเลยค่ะส่วนผสมนะคะอาหารหลักก็คือจะมีข้าวโพดนะคะถั่วเหลืองป่นค่ะข้าวโพดป่นปลายข้าวรำมีย่านิเปียนะคะใส่ย่านิเปียใส่กากน้ำตาลผสมให้ด้วยค่ะแล้วก็หัวอาหารอื่นๆอีกหลายชนิดค่ะอาหารครบสูตรค่ะใช้ได้ตั้งแต่ลูกถึงแม่เลยนะคะนี่ค่ะดูลานตากนะคะวันนี้แดดอยู่ค่ะแดดใช้ได้อยู่มาอัดกันเลยนะคะจะอัดให้ดูนะคะทำเองถ่ายเองค่ะเหนื่อยนะคะผสมชั่วโมงนึงได้กว่าจะเข้ากันเม็ดสวยนะคะกำลังดีเลยค่ะตากง่ายเทง่ายสารอาหารครบถ้วนนะคะอันนี้ค่ะกะละมังผสมค่ะมีทุกอย่างเลยค่ะครบถ้วนใครอยากได้มาแบ่งกันนะคะโลละ20 บาทค่ะมารับของเองถ้าให้เราไปส่งโลละ25ค่ะแต่ถ้าเอาเยอะเราก็ลดให้ได้อีกค่ะกิโลละบาท2 บาทก็เอาค่ะดีประยุงเฉยๆเลี้ยงในฟาร์มเราด้วยค่ะฟาร์มอยู่ทางด้านโน้นนะคะอันนี้หลังบ้านค่ะผลิตอาหารค่ะติดต่อเข้ามาได้นะคะอยากได้อาหารหนู0843025257นะคะฟาร์มหนูแม่อุไรค่ะบ้านโชคชัยสามัคคีอำเภอสังขะค่ะลดต้นทุนนะคะอาหารเลี้ยงหนูต้องลดต้นทุนอาหารค่ะใช้ได้ลูกถึงแม่เลยนะคะไม่ต้องไปเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนสูตรค่ะยุ่งยากเหนื่อยแค่เลี้ยงมันเป็น100-200ก็เหนื่อยแล้วแค่นี้ก่อนนะคะ